นะครับก็ได้เวลานะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อนัทชัยเยอะประภาสอนนะครับเป็นผู้บริการที่ส่งหลักทรัพย์เอเชียพาสนะครับระบุว่าเป็นนักศึกษาเก่า MAF นะครับคือที่ระบุว่านักศึกษาเก่าเนี่ยเป็นเพราะว่าวันนี้ในห้องอื่นเนี่ยมีการบรรยายของนักศึกษาปริญญาเอก2 ท่านนะครับก็เลยรู้สึกอยากจะเขียนว่าเป็นนักศึกษาเก่าเพราะว่าตอนจบมาแล้วไม่ได้สมัครเรียนต่อก็เลยไม่ได้เป็นนักเรียนป.เอกก็เลยนะครับไปทำงานซะก่อนนะครับได้รับเป้าหมายจากอาจารย์ให้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องการออมแล้วก็เน้นประเด็นในเรื่องว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีประโยชน์เรื่องของ time diversification นะครับส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในธีมของการออมเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับดังนั้นวัตถุประสงค์ของการมาบรรยายตรงนี้เนี่ยก็คือพยายามจะเน้นด้วยว่าเราฟังช่วงเช้ามาแล้วเนี่ยเราคงค่อนข้างได้ไอเดียแล้วล่ะว่าเราควรจะทำการออมนะครับหลักการก็เพื่อ retirement plan เพื่อที่จะมีค่าใช้จ่ายในเบื้องหลังมีมรดกตกทอดไม่เล็กน้อยเรามีชีวิตที่ดีในระดับที่ใกล้เคียงกับช่วงเวลาทำงานในช่วงที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ใกล้เคียงกับเดิมนะครับผมทีนี้หลักทรัพย์ที่กลุ่มคนนิยมออมกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินฝากนะครับนั้นแนวความคิดที่อยากจะนำเสนอก็คือว่าการลงทุนด้วยหุ้นเนี่ยถึงแม้ว่าโดย perception แล้วคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าเป็นตราสารซึ่งมีความเสี่ยงและอาจจะควรจะหลีกเลี่ยงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกหุ้นมาเป็นหนึ่งในสัดส่วนของการออมของเราได้ถ้าเรามีระยะการออมหรือลงทุนที่นานเพียงพอแล้วก็มีการบริหารการจัดการที่ถูกต้องนะครับทำไมเราต้องสนใจเรื่อง time diversification นะครับก็ภาพนี้ก็จะเป็นภาพซึ่งใช้กันโดยแพร่หลายถ้ามีคนพูดถึงเรื่องการวางแผน retirement plan นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ช่วงอายุเวลาใดก็ตามเนี่ยเราก็ต้องทำงานแล้วเราก็ออมจะสังเกตได้ว่าเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะโตขึ้นอย่างเร็วนะครับเป็น faster rate เมื่อเทียบกับเวลาก็จะเป็นเรื่องกฎของ power ของดอกเบี้ยที่อาจารย์ว่ามาก็คือถ้าเราออมเร็วการที่มันทบต้นดอกเบี้ยเนี่ยแล้วเงินทำงานด้วยตัวมันเองซึ่งเป็นคนที่ชอบพูดศัพท์คำนี้เนี่ยหลายคนมูลค่าของเงินที่เราสะสมไว้เนี่ยจะค่อนข้างสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแต่พอเราครบอายุ60ปุ๊บเราได้ทำงานแล้วเราเริ่มวิดรอเริ่มถอนเงินที่เราออกไว้ออกมาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้เงินจะค่อนข้างลดลงแล้วลดลงเร็วกว่าด้วยนะครับอันหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของมันก็มีเรื่องของอินเฟลชันเราตั้งเป้าว่าเราจะเกษียณอายุที่มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งสมมติว่า4 ล้านนะครับ4 ล้านที่เราเห็นวันนี้กับ4 ล้านที่มันจะเกิดขึ้นเมื่ออายุครบ60หรืออีกสัก30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน4 ล้านวันนี้ซื้อของได้อย่างหนึ่ง4 ล้านมันก็จะซื้อของได้อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางแผนเรื่อง retirement plan เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะต้องนำมาใส่แล้วก็รวมกันนะครับทีนี้คำว่า diversification คืออะไร diversification เนี่ยก็บางคนก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับคือถ้าเราทำ diversification แล้วเนี่ยแปลว่ามันก็จะ diverse ออกไปคือกระจายออกไปนะครับกระจายความเสี่ยงออกไปการที่เราลงทุนในหลักทรัพย์2 ตัวน่าจะดีกว่าลงทุนในหลักทรัพย์ตัวเดียวเพราะว่ามันมีเรื่องของการกระจายออกไปทีนี้ถ้าพูดถึงโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยเวลาที่มันเป็นกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยตัวอย่างเช่น2 ตัวเนี่ยผลตอบแทนของกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยก็คือ expected return ของพอร์ตโฟลิโอเนี่ยผลตอบแทนของทั้งกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะมาจากผลตอบแทนของหลักทรัพย์ตัวที่1และหลักทรัพย์ตัวที่2นะครับมารวมกันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่ว่าคุณให้น้ำหนักในการลงทุนในหลักทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยต่างกันอย่างไรถ้าลงทุนใน W1 เป็น 100% W2 ก็จะเป็น 0%หมายความว่าคุณไม่ได้ลงทุนในหลักทรัพย์ตัวที่2เลยแล้วก็เน้นลงทุนในหลักทรัพย์ตัวที่1อย่างเดียวแล้วผลตอบแทนก็
ของทั้งกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับลงทุนหุ้นตัวเดียวก็เป็นไปตามนั้นแต่เราก็สามารถที่จะบาลานซ์ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น100%ก็อาจจะเป็น30-40อะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้พอเราลงทุนในหลักทรัพย์2ตัวเรามีผลตอบแทนที่คาดมาจากผลตอบแทนของหลักทรัพย์1และหลักทรัพย์2สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเหมือนกันจากกลุ่มหลักทรัพย์นี้นะครับซึ่งความเสี่ยงส่วนมากเราจะพูดในเรื่องตัวที่ใช้ชี้วัดความเสี่ยงเราจะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับงั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของพอร์ตโฟลิโอเนี่ยมันก็จะมีสูตรตามนี้นะครับซึ่งตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิด diversification เนี่ยก็คือตัวโรตัวนี้นะครับเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์สัมพันธ์ระหว่างหลักทรัพย์1กับหลักทรัพย์2ซึ่งมันเป็นค่าซึ่งเราสามารถจะคำนวณได้นะครับมันมาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในตลาดเพราะว่าเวลาที่เราเห็นราคาหลักทรัพย์มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาข้อมูลในอดีตมาใส่แล้วก็คำนวณออกมาได้ว่าหลักทรัพย์1กับหลักทรัพย์2เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เป็นยังไงถ้าตัวหนึ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งลงหรือเปล่าหรือมันดึงกันขึ้นไปด้วยกันนะครับประเด็นก็คือค่าโลเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ระหว่าง-1 ถึง 1นะครับค่าโลมีความสำคัญตรงที่ว่ามันก่อให้เกิดการ diversification เรามีหลักทรัพย์อยู่2ตัวถ้า2ตัวนี้ค่าโลเนี่ยคือเขาสัมพันธ์กันได้เป็น1พอเป็น1ปุ๊บความหมายก็คือ A ไปไหน B ไปด้วยนั่นหมายความว่าถ้า A ขึ้น B ก็จะขึ้น A สร้างกำไร B ก็จะสร้างกำไรแต่ถ้า A ขาดทุน B ก็จะขาดทุนด้วยนั้นการที่คุณมีหลักทรัพย์ A หลักทรัพย์ B แล้ว2ตัวนี้มันมีโลเท่ากัน1แปลว่ามันไม่แตกต่างกันไม่ว่าคุณจะลง A 100% หรือลง B 100%การที่มันไปไหนไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ได้ผลประโยชน์จากการที่เราลงหลักทรัพย์2ตัวเพราะว่ามันไปไหนไปด้วยกันเจ๊งก็เจ๊งด้วยกันแต่ถ้าหลักทรัพย์ A กับ B เนี่ยมีค่าโลเป็น-1นะครับก็จะสังเกตได้ว่าแต่ละน้ำหนักที่เฉลี่ยเนี่ยมันก็จะไม่เป็นเส้นตรงและไม่เป็นเส้นโค้งข้อดีของการที่มีค่าโลไม่ใช่1เป็นน้อยกว่า1ลงมาจนถึง0จนถึง-1เนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะสร้างกลุ่มหลักทรัพย์ซึ่งมีองค์ประกอบจากหลักทรัพย์2ตัวนี้กำหนดน้ำหนักที่ถูกต้องจากการคำนวณแล้วเนี่ยคุณจะสามารถไปถึงกลุ่มหลักทรัพย์ซึ่งให้รีเทิร์นระดับหนึ่งแต่ว่ามีความเสี่ยงต่ำลงได้นะครับเพราะว่าถ้า A ขึ้นแล้วมันเป็น-1จริงๆแปลว่า A บวก10 B ต้อง-10นะครับมันก็จะทำให้เหมือนกับไม่มีความเสี่ยงนะครับและจากทฤษฎีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างที่เป็นเส้นสีเขียวขึ้นมาเนี่ยที่เขาเรียกว่า efficient frontier เพื่อจะสร้างกลุ่มพอร์ตโฟลิโอซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดในการเลือกลงทุนนะครับทีนี้เราจะเห็นได้ว่าค่าโลเนี่ยจะเป็นตัวผู้เล่นหลักที่ก่อให้เกิดคำว่า diversification หรือการกระจายความเสี่ยงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโดยทฤษฎีก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ซึ่งมีจำนวนสูงขึ้นนี่คือ number of asset นะครับจาก1 2 3 4 5เป็น10ตัว50ตัว100ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงจะลดลงเรื่อยๆเมื่อเราให้เพิ่มจำนวนหลักทรัพย์เข้าไปในพอร์ตโฟลิโอในกลุ่มหลักทรัพย์ที่เราเลือกลงทุนนะครับจาก5ตัวเป็น10ตัวความเสี่ยงก็จะลดลงแต่สิ่งที่ควรจะสังเกตก็คือว่าในระดับความเสี่ยงที่ลดลงเนี่ยมันจะวิ่งไปถึงระดับหนึ่งซึ่งมันจะลงไปไม่ได้อีกแล้วส่วนที่ลงไปไม่ได้อีกแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็เรียกว่าเป็น general market risk คือความเสี่ยงซึ่งมาจากสภาพตลาดโดยรวมแปลว่ามันมาจากสภาพตลาดโดยรวมปุ๊บมันจะกระทบหลักทรัพย์ A หลักทรัพย์ B หลักทรัพย์ทุกตัวไปในทางเดียวกันนะครับในขณะที่ส่วนที่สามารถลดได้เนี่ยเราเรียกว่า specific risk หรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากหลักทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีหลักทรัพย์หลายๆตัวหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็นทางที่ไม่ดีเช่นอยู่ๆอาจจะโรงงานระเบิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ดีแต่โรงงานระเบิดนี่จะเกิดขึ้นเฉพาะกับบริษัท A เท่านั้นบริษัทอื่นก็ไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราถ่วงน้ำหนัก
หุ้นตัวอื่นๆหลักทรัพย์อื่นๆด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถลดความเสี่ยงจากการลงทุนในจำนวนหลักทรัพย์ที่น้อยได้นี่ก็จะเป็นภาพรวมของเซ็ตให้เราเข้าใจแบบว่าอะไรคือคำว่า diversification ทีนี้เสร็จแล้ว time diversification คืออะไรนะครับก็อย่างเมื่อกี้นะครับลงทุนในหลายหลักทรัพย์มันน่าจะมีอะไรที่ดีกับไม่ดีมาหักล้างกันในความคิดหลักของคำว่า time diversification ก็คือว่า return แต่ในช่วงเวลาเนี่ยมันน่าจะเป็นอิสระต่อกันเพราะฉะนั้นผลตอบแทนในการลงทุนของหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันน่าจะมีปีที่ดีซึ่งปีที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นชดเชยปีที่ไม่ดีได้ใช่ไหมครับคอนเซ็ปต์ก็จะคล้ายๆกันทีนี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถจะถอดความออกเป็นอีกประโยคนึงได้ว่าเพราะฉะนั้นการถือครองสินทรัพย์เป็นระยะเวลานานๆก็น่าจะมีความเสี่ยงซึ่งต่ำกว่าการถือครองระยะเวลาสั้นๆแนวความคิดทฤษฎีซึ่งมีการนำไปประยุกต์ใช้เพื่ออธิบาย time diversification เนี่ยนะครับวันนี้ก็จะนำมาเสนอ3ทฤษฎีอันแรกก็คือ mean variance optimization expected utility theory แล้วก็ option pricing theory นะครับ mean variance optimization ก็คือนักลงทุนเนี่ยจะมีความสุขเราแทนด้วยตัว U ภาษาตำราภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า utility นะครับก็คือประโยชน์สูงสุดนะครับมีความสุขมากขึ้นนะครับถ้าผลตอบแทนในการลงทุนที่คาดสูงขึ้นหรือความเสี่ยงลดลงนะครับเขียนเป็นรูปว่าสมการดังนี้สังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่2ก้อนซ้ายก้อนขวาดังนั้นถ้าก้อนซ้ายอยู่นิ่งๆก้อนขวาสูงขึ้นก็แปลว่าอยู่สูงขึ้นก้อนซ้ายคืออะไรก้อนซ้ายคือผลตอบแทนการลงทุนที่คาด expected of return on สินทรัพย์ C นะครับในขณะที่ก้อนขวาเนี่ย variance RC variance ก็คือstandard deviation ส่วนเป็นมาตรฐานยกกำลัง2นั้นถ้าเราบอกว่า standard deviation เป็นตัวชี้ตัวหนึ่งซึ่งคนมักจะใช้ในการชี้เรื่องความเสี่ยง variance ก็จะเป็นตัวชี้ความเสี่ยงด้วยนั้นถ้า variance สูงก็แปลว่าอยู่ก็จะลดลงนั้นสมการนี้ก็ตรงไปตรงมาเหมือนกับประโยคบอกเล่าทั้งหมดก็คือว่านักลงทุนจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อผลตอบแทนการลงทุนที่คาดนั้นสูงขึ้นหรือความเสี่ยงลดลงอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออาจจะเกิดขึ้นทั้ง2อย่างพร้อมกันนะครับตัว A เนี่ยเป็นระดับความ risk averse ของนักลงทุนเป็นในตำราก็จะบอกว่าเป็นบุคคลปกติซึ่งมักจะเกรงกลัวความเสี่ยงนะครับเกรงกลัวความเสี่ยงแปลว่าถ้ามีใครมาชวนให้คุณทำอะไรความเสี่ยงเขาต้องมีค่าชดเชยจำนวนหนึ่งที่เหมาะสมกับเกมหรือกิจกรรมนั้นๆมาจ่ายให้คุณถึงจะรู้สึกว่าฉันรู้สึกเท่าเดิมฉันต้องเสี่ยงขึ้นคุณต้องจ่ายนะมันจะตรงกันข้ามกับคำว่า risk lover แปลว่าฉันยอมจ่ายเงินเพื่อจะไปทำอะไรเสี่ยงๆซึ่งเคสนี้อาจารย์ยาเคยยกตัวอย่างง่ายๆว่าพวกที่ชอบไปโดดบันจี้จัมป์คือคุณไปอยากเสี่ยงนี่ไปจับตังค์เขาอีกอย่างนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เป็น risk lover A คือระดับที่เป็นตัวระบุระดับความเป็น risk averse ของนักลงทุนโดยปกติในตำราจะเป็น risk averse ทุกคนนะครับทีนี้นักลงทุนก็สามารถที่จะเลือกลงทุนใน2สินทรัพย์เราบอกว่าเอาง่ายๆแล้วกันเอาเป็นตัวที่เป็นเรียกว่า risk free ตัวหนึ่ง RF แล้วก็เป็น risky ตัวหนึ่ง RR นะครับก็เลือกลงทุนอย่างเมื่อกี้แหละก็คือจะลงตัวใดตัวหนึ่งหรือลงพร้อมกันก็ได้นะครับทีนี้เวลาเรา maximize คือทำการปรับสมการเพื่อที่จะให้ utility function ตัวนี้มันสูงที่สุดนะครับโดยที่เปลี่ยนแปลงตัว alpha star ก็คือ alpha star ก็คือน้ำหนักที่เราจะลงทุนใน risky asset คุณก็จะโซลสมการเพื่อหา alpha star ซึ่งบอกว่าลงทุน alpha star ที่จำนวนนี้แหละคุณจะสามารถที่จะมี utility สูงที่สุดภายใต้ข้อกำหนดของตัวสมการสมมติว่า alpha star เนี่ยมีค่าเท่ากับอัตราผลตอบแทนที่คาดจากการลงทุนใน risky asset ลบด้วย risk free หารด้วยตัวความเสี่ยงนะครับแปลว่าถ้า risky asset เนี่ยมันจะต้องมีการความสัมพันธ์กันระหว่าง risk กับ return ของมันแปลว่าเราต้องเลือกลงทุนหุ้นหรือตราสารที่มีความเสี่ยงในลักษณะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะสมระหว่าง return กับความเสี่ยงของมันความเสี่ยงมากไป
ก็ลงทุนน้อยหน่อยถ้าความเสี่ยงน้อยแต่รีเทิร์นมากก็ลงทุนมากหน่อยนี่ก็make sense โอเคสมควรจะสังเกตได้ว่าการกำหนดตัวน้ำหนักการลงทุนใน risky asset เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวความเสี่ยงถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นจะลงทุนน้อยนะครับทีนี้โดยปกติแล้วโดย theory หรือ researcher ต่างๆเนี่ยก็จะสมมุติว่าความแปรปรวนหรือ variance ของตัว risky asset เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเทียบกับเวลาที่ลงทุนเนี่ยเร็วกว่าค่าที่คาดคือตัว return นะครับแปลว่าถ้าเรากำหนดอายุการลงทุนชุดนี้สำหรับการลงทุน1 ปีมันก็จะได้ค่าหนึ่งนะครับมีเรโชอยู่ตัวหนึ่งแต่ถ้าเรากำหนดชุดการลงทุนชุดนี้กับอายุการลงทุน10 ปีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออันนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราลงทุนสับสน10 ปีแต่ว่าตัวล่างเนี่ยมันโตเร็วกว่าตัวข้างบนนะครับนี่พอโดย theory เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนั่นแปลว่าการลงทุนในอายุที่ยิ่งยาวเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักซึ่งเรา allocate ให้กับ risky asset ก็จะลดลงเมื่ออายุการลงทุนสูงขึ้นฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันทำเป็น syndication ยังไงนะครับอย่างไรก็ตามแนวความคิดนี้เนี่ยก็มีคนวิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าถ้าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนค่า A รูปนี้พล็อตมาจากการสมมติค่า A เป็นเท่ากับ5นะครับคนที่เขาทำรีเสิร์ชเขาก็สมมติว่าเป็น5แล้วก็มาไปใส่ตัวเลขแล้วก็พล็อตมาให้ดูเขาก็บอกว่าเนี่ยนะถ้าเป็น5นี่นะจะเห็นได้ว่าอายุการลงทุนสูงขึ้นคุณจะลงทุนในหุ้นเสี่ยงลดลงแต่ว่าทอรี่เนี่ยมาปฏิเสธบอกว่าต่อให้คุณกำหนดค่า A เป็น1ซึ่งเป็นเลเวลของ risk averse มากที่สุดแล้วเนี่ยถ้าคุณกำหนดอายุการลงทุนที่40 ปีคุณก็จะไม่ลงทุนใน risky asset เลยซึ่งเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไปดูอดีตไปดูข้อความจริงไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาก็อิงตลาดอเมริกาแล้วเขาก็ชี้ให้เห็นว่าจะเห็นได้ว่ากองทุนต่างๆในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาลงทุนในสัดส่วนซึ่งเป็นหุ้นสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกองทุนบางกองทุนเช่นแบงก์การ์ด Fidelity เขาออกกองทุนมาเลยว่าเป็นกองทุนซึ่งใช้คำว่า target date fund แต่ว่าจะกำหนดไว้เลยว่าเมื่อถึงเวลาอายุของกองทุนเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันควรจะได้ผลตอบแทนเป็นเท่าไหร่คือมูล NAV จะโตไปเป็นยังไงเขาดีไซน์ไปอย่างนั้นกองทุนเหล่านี้ซึ่งเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ยังเลือกลงทุนในสัดส่วนหุ้นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแนวความคิดเนี้ยดูเหมือนจะฟังแล้วเข้าใจแต่ว่าไม่ค่อยถูกต้องกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะเราก็เลยกระโดดมาลองดูซิถ้าเป็นแนวความคิดอีกแนวหนึ่งนะครับexpected utility theory คล้ายๆกันนักลงทุนจะมีความสุขมากขึ้นแต่อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่ว่าถ้าคุณมีความมั่งคั่งสูงขึ้นซึ่งอันนี้ก็โอเคค่อนข้าง make sense เราเป็นคนรวยเราย่อมรู้สึกแฮปปี้ถ้าเราจนๆเราก็ไม่แฮปปี้ใช่ไหมครับประเด็นก็คือว่าไอ้ตัวฟังก์ชัน utility เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะครับเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งของคำว่า risk averse นะครับแล้วสมมติว่าเพื่อให้มันแบกมันโซลได้เนี่ยเราก็บอกว่า differentiate ของ u ฟังก์ชันขั้นที่1เนี่ยได้ค่าเป็น positive เป็นค่าบวกและ differentiate ขั้นที่2 second derivative เนี่ยของฟังก์ชัน u เนี่ยเป็นลบนะครับเพื่อให้มันเป็น maximize สมมติว่า utility ฟังก์ชันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรก็ดูไว้นะครับตัวที่เราไม่เคยเจอ W นี่คือ well ตัวที่เราไม่เคยเห็นที่จะมีตัว new กับตัว gammaเขาบอกว่า new gamma เนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่ามันเป็นพารามิเตอร์ตัวหนึ่งแหละซึ่งมันจะมีผลไปกระทบถึงความเป็น risk averse ของนักลงทุนเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขากำหนดชื่อตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่า relative risk aversion เรียกว่า RW นะครับเพื่อที่จะเอาไปพิจารณาต่อเนี่ย RW เนี่ยสูตรของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราสามารถที่จะทำ first diff second diff ของฟังก์ชัน u ออกมาแล้วก็มาแทนค่าลบ w u double second diff แล้วก็ first diff เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นสูตรตามนี้ครับซึ่งสูตรตามนี้เนี่ยเราดูไปเรื่อยๆเราตีความว่าอย่างนี้ถ้าค่า w เป็น0ความเป็น risk averse ของนักลงทุนเนี่ยจะกลายเป็นแกมมาพอเป็นแกมมาปุ๊บไม่มี w ติดอยู่ก็แปลว่าการเลือกลงทุนของนักลงทุนเนี่ย
ไม่ขึ้นอยู่กับความมั่งคั่งเลยเพราะว่าความมั่งคั่งเขาจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามไม่ได้มีผลในการตัดสินใจว่าเขาจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าค่าดิวเนี่ยมากกว่าศูนย์นะครับนักลงทุนเนี่ยจะ risk averse น้อยลงแปลว่ารวยอยู่แล้วแต่ยิ่งกล้าเสี่ยงมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปกติเนี่ยเราก็ว่าจะใช้สมมติฐานว่านักลงทุนเนี่ยมี constant relative risk averse หรือกรณีที่เคสของค่าดิวเป็นศูนย์แล้วจะทำให้ตัว RW เนี่ยเป็นแกมมาอย่างเดียวแล้วไม่ขึ้นอยู่กับเวลทีนี้ถ้าสมมติว่าโดยปกติแล้วเนี่ยใน general form เนี่ยนักลงทุนตัดสินใจเลือก asset allocation ที่จะทำให้มีความสุขสูงสุดเราจะทำอะไรเราย่อมเลือกทางเดิน choice ต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขสูงสุดนะครับเราย่อมไม่เลือกทางที่ไปแล้วเราไม่มีความสุขหรือว่าเราอยาก maximize expected utility function เราอยากที่จะทำให้ค่า utility function สูงที่สุดก็สมมติว่าเวลของเราณเวลาใดๆเนี่ยประกอบด้วย2ส่วนหนึ่งก็คือเวลซึ่งสะสมมาจากการลงทุนใน risk free asset นะครับก็คือก้อนแรกนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็มาจากส่วนซึ่งเราสะสมมาจากการลงทุนใน risky asset นะครับอย่างไรก็ตามโดยสมมติฐานก็บอกแล้วว่าพอเรากำหนดให้ดิวเป็นศูนย์แปลว่านักลงทุนเนี่ยการตัดสินใจในการเลือกลงทุนในหุ้นเสี่ยงหรือตราสารหนี้ภาครัฐที่ไม่เสี่ยงไม่มีผลกระทบกับเรื่องของเวลเลยแล้วนั่นหมายความว่าไม่ว่าเวลคุณจะสะสมผ่านเวลามานานแค่ไหนเนื่องจากการสะสมยิ่งนานเนี่ยด้วยกฎของไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยเวลมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายว่าคุณก็ควรจะรีอโลเคทน้ำหนักการลงทุนเนี่ยเปรียบเทียบกับเวลที่มันโตขึ้นแต่เนื่องจากว่าเราบอกแล้วว่ามันเป็น constant risk averse นั่นแปลว่าไม่เกี่ยวกับเวลงั้นนักลงทุนที่เป็น constant risk averse เนี่ยไม่ว่าอายุการลงทุนจะเป็นนานแค่ไหนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ปรับเปลี่ยนน้ำหนักการลงทุนนั่นก็หมายความว่าก็เหมือนกับว่าขาด diversification ไม่มีจริงลองดูทฤษฎีที่3บอดี้เป็นคนแรกนะครับที่นำแนวความคิดนี้มาเสนอถ้าใครเคยเรียนพวก MBA หรือว่า Finance เนี่ยมันจะมีตำรา Investment อยู่ตำราหนึ่งแล้วก็คนที่ใช้สอบ CFA เนี่ยก็ต้องมีตัวหลักสูตร Investment เนี่ยมีคนคณะกรรมการสอบ CFA เนี่ยเขาก็กำหนดว่าหนังสือหลักที่ใช้อ่านสอบเนี่ยมีเล่มหนึ่งสำหรับเรื่องของการลงทุนเนี่ยเล่มแรกก็จะเป็นรายละเอียดเราอีกเล่มหนึ่งก็เป็น Body Case Marcus นะครับแล้ว2เล่มนี้เดี๋ยวก็ปีนี้ใช้เดี๋ยวปีนี้ใช้เล่มหนึ่งเล่มสลับไปสลับมาแต่สุดท้ายเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Body Case Marcus นะครับBody บอกว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นสามัญซึ่งมีความเสี่ยงสูงเราอยากจะวัดความเสี่ยงจากการลงทุนในหุ้นสามัญเนี่ยด้วยคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Short Fall นะครับเวลาที่นักลงทุนเนี่ยตัดสินใจไปแล้วว่าจะลงทุนอย่างไรนะครับเขาก็ต้องเลือกว่ามีหลักส่วนยังไงจะลงทุนอะไรยังไงบ้างอายุการลงทุนเป็นเท่าไหร่นะครับเขาก็สามารถที่จะกำหนดอัตราผลตอบแทนที่คาดได้เรียกว่า target rate โดยปกติแล้วเนี่ย target rate เนี่ยก็มักจะเป็นเรทของอัตราดอกเบี้ยบนซีโร่คูปองบอลที่มัน default free แล้วหมดอายุที่ horizon rate ก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็น target rate แปลว่าถ้าฉันลงทุนแล้วฉันได้ผลตอบแทนชนะตัวนี้แสดงว่าฉันเก่งแต่ถ้าฉันแพ้เนี่ยแปลว่าช็อตฟอลแล้วไม่ได้เรื่องแล้วเพราะว่าขนาดไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไปลงในซีโร่คูปองบอลนี่ได้เลยขนาดนี้เลยแสดงว่าคุณเลือกผิดหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นโอกาสซึ่งผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยแล้วได้ต่ำกว่าตัว target rate เนี่ยเราเรียกว่าช็อตฟอลนะครับทีนี้ถ้าภายใต้คอนเซ็ปต์ที่เราคุยกันมาเรื่อง time diversification เนี่ยถ้า time diversification มีจริงแปลว่าอายุการลงทุนยิ่งยาวนานเท่าไหร่โอกาสที่จะเกิดช็อตฟอลควรจะลดลงเพราะว่าเราเชื่อว่ามันมีเอฟเฟกต์ตัวนี้เกิดใช่ไหมครับแล้วถ้าโอกาสเกิดช็อตฟอลลดลงแปลว่าต้นทุนในการบริหารความเสี่ยงหรือการทำประกันเข้าไปทำประกันเพื่อชดเชยช็อตฟอลก็ควรจะลดลงเมื่ออายุการลงทุนนานขึ้นถูกต้องยาวนานขึ้นการทำประกันก็ง่ายๆก็คือคล้ายๆกับแบบว่าเหมือนเราทำประกันรถยนต์
ก็คือถ้ารถมันอยู่ดีอยู่คุณก็ไม่ต้องจ่ายอะไรแต่ถ้ารถผมถูกชนเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็จ่ายมานั่นแหละคล้ายๆกันก็คือถ้ากองทุนเราลงทุนไปเนี่ยแล้วมันได้ผลตอบแทนที่ดีก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ามันไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องจ่ายค่าชดเชยมานะแล้วก็เหมือนกับประกันก็คือว่าคุณอยากได้สัญญาฉบับนี้ที่จะจ่ายชดเชยให้คุณเนี่ยคุณก็ไม่ได้มาโดยเปล่าๆคุณก็ต้องจ่ายเงินก้อนหนึ่งไปเพื่อจะต้องซื้อมันถ้าเป็นสัญญาประกันรถยนต์เราก็เรียกว่าพรีเมียมสัญญาประกันภัยใช่ไหมครับจ่ายเงินเป็นก้อนหนึ่งเป็นต้นทุนของเราทีนี้ถ้าดูรูปก็จะเห็นได้ว่าถ้าบอกว่าราคาใช้สิทธิ์ของ Put Option ตอนนี้เป็น Put Option อยู่ที่ตัว Target Rate ที่เราสนใจแปลว่าถ้าวันใดก็ตามซึ่ง Asset Value เนี่ยมันสูงกว่า Target Rate แปลว่าเราก็แฮปปี้แล้วประกันก็ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมครับแต่วันนึงก็ตามซึ่งการลงทุนของเราเนี่ยทำให้ Asset Value เนี่ยมันต่ำกว่า Target ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยประกันมันก็ต้องเริ่มจ่ายเงินตามจำนวนที่เราไม่พอใจชดเชยกันจะสังเกตได้ว่าเส้นสีฟ้ากับเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับอันนึงจะขึ้นอีกอันจะลงถ้าเอา2ตัวนี้มารวมกันเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเส้นนอนๆพอดีแปลว่าเราไม่แฮปปี้ไปกี่บาทเขาก็จะชดเชยเราแค่นั้นบาทแล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่แตกต่างทีนี้รูปเส้นสีเหลืองเนี่ยถ้าใครคุ้นเคยกับปราสาทอนุพันธ์ก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยมันคือรูปแสดงถึงผลตอบแทนหรือว่า pay off ของตราสาร derivative ตราสาร option ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า put option ก็คือสิทธิ์ที่จะผลักออกไปนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผู้ถือก็คือเราเป็นคนซื้อประกันเราก็มีสิทธิ์ที่จะผลักอะไรที่ไม่ดีออกไปนะครับทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยเส้นที่เป็นงออย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นในวันซึ่งเป็นวันหมดอายุแต่ว่าวันนี้เรารู้แล้วล่ะว่าการลงทุนของเราเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ดีหรือไม่ดีก็ไม่ดีเท่าไหร่แล้วพุทออปชั่นตัวนี้ต้องจ่ายชดเชยเราเท่าไหร่เส้นหักงอนี้จะเกิดขึ้นครั้งเดียวในวันที่เป็นวันหมดอายุแต่ในการวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันจะมีเส้นสีเขียวเกิดขึ้นก็คือพุทออปชั่นในวันที่ยังไม่หมดอายุจะเห็นได้ว่าเมื่อเราทำสัญญาพุทออปชั่นไปเนี่ยเราก็จะได้รูปฟังก์ชันที่เป็นรูปสีเขียวแล้วรูปฟังก์ชันที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะวิ่งลดลงมาชิดเส้นสีเหลืองเมื่อเวลาผ่านไปนะครับโดยเอฟเฟกต์ที่มันส่วนหนึ่งที่มันทำให้เส้นสีเขียววิ่งมาหาเส้นสีเหลืองได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลาที่มันผ่านไปเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนต่างตรงนี้เราจะเรียกว่า time value นะครับในเมื่อ time value มันคือ value ของ time แปลว่าถ้าอายุของสัญญา put option ตัวนี้มีอายุสั้น value ของมันก็ควรจะน้อยนะครับนั้นอายุการลงทุนมากขึ้น time value ของพุทธก็จะมากขึ้นราคาของพุทธก็จะมากขึ้นนั่นแปลว่าจากทฤษฎีนี้ก็คือว่าต้นทุนในการบริหารความเสี่ยงหรือการทำประกันเพื่อชดเชยช็อตฟอลกลับกลายเป็นสูงขึ้นเมื่ออายุการลงทุนมากขึ้นนะครับนอกจากนี้มีงานนะครับเป็น MIF Independent Study นะครับก็ทำการตรวจสอบกับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงในตลาดไทยแล้วก็ตรวจสอบเพราะว่าไม่มี time diversification เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ว่าทั้งหมดครึ่งชั่วโมงที่พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย time diversification อาจจะไม่มีอยู่จริงนะครับเราลองดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับเรามองความเสี่ยงของหุ้นในเป็น asset class เนี่ยก็เหมือนว่าเรามี asset อยู่เยอะแยะไปหมดเลยทองนะครับที่ดินเงินฝากพันธบัตรรัฐบาลตั๋ว BE อะไรหลายอย่างแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีจัดชั้นเป็นคลาสได้ตาม risk return pattern ของมันนะครับทีนี้อันนี้เอามาให้ดูเป็นงานของ
2010เขาก็เอาตัวเลขมาลองทำค่าสถิติดูนะครับแล้วก็บอกว่าถ้ามี3 panel 1 ปี5 ปี 10 ปีจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยจากข้อมูลจริงในสถิติเนี่ยการลงทุนในหุ้นที่เป็น last company stock เนี่ยมี return ที่สูงนะครับมีค่า risk ประมาณหนึ่งแต่ว่า Sharpe ratio เนี่ยเป็น ratio เป็นเครื่องมือซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเจอในการวัดเรื่องของ performance ของกองทุนนะครับซึ่งคำว่ากองทุนเนี่ยอาจจะเป็นกองทุนส่วนใหญ่แล้วกองทุนจะมีหุ้นหลายๆตัวแต่การที่มีหุ้นตัวเดียวก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นกองทุนมันเสียไปนะครับทีนี้โดยSharpe ratioเนี่ยยิ่งสูงยิ่งดีก็จะเห็นได้ว่าถ้าเทียบในกลุ่มของการลงทุนในสินทรัพย์หลายๆอย่างเนี่ย1 2 3 4 5 6อย่างเนี่ยอายุการลงทุนเนี่ย10 ปีการลงทุนในหุ้นเนี่ยมีSharpe ratioที่สูงนะครับเมื่อเทียบกับการลงทุนในตราสารซึ่งดูเหมือนจะความเสี่ยงน้อยถ้าโดยคอนเซปต์นี้เนี่ยSharpe ratioเราจะบอกว่าลงทุนยิ่งนานSharpe ratioสูงขึ้นนั่นหมายว่า performance ของการลงทุนยิ่งนานยิ่งดีขึ้นมันน่าจะมีทาง diversification นะครับถ้าเรามองเรื่องของหุ้นในมุมมองของคำว่า mean reversion แปลว่ามันมีค่า mean หุ้นเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมากระจายตัวเป็นกระจายตัวขึ้นเดี๋ยวลงแต่มันมีค่า mean ของมันอยู่นะครับเราบอกว่าสมมติว่าราคาหุ้นเนี่ยประกอบด้วย2 ส่วนแรกเรียกว่าองค์ประกอบถาวรอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าองค์ประกอบชั่วคราวนะครับซัมเมอร์สบอกว่าpermanent component เนี่ยให้แทนว่า EP จะตายแล้วกันแล้วก็องค์ประกอบชั่วคราวที่เป็น transitory component เนี่ยเรียกว่าเป็น ZT ครับซึ่งไอ้องค์ประกอบถาวรเนี่ยน่าจะเป็นมูลค่าแท้จริงของกิจการนะซึ่งฟาร์มันเฟรนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยองค์ประกอบถาวรเนี่ยมันก็จะมีรูปร่างของมันเนี่ยในอดีตนะครับบวกด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเป็นคนที่คุ้นเคยกับเศรษฐศาสตร์หรือว่าการเงินก็จะรู้ว่านี่คือ color term สมมติว่าเป็น white noise นะครับที่มันจะทำให้ตัวเนี้ยมันไม่ไปเท่ากับตัวนี้นะครับแล้วบอกว่าองค์ประกอบชั่วคราวเนี่ยมีหน้าตาอย่างนี้นะครับสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวฟรีตัวขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่าเป็นตัว auto regressive ก็คือความสัมพันธ์ของข้อมูลในอดีตกับข้อมูลในปัจจุบันหรือความสัมพันธ์ผ่านช่วงเวลานะครับทีนี้เขาบอกว่าหุ้นเนี่ยมันมีพฤติกรรมเป็นมีเลเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะเอาทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้มาขยุมรวมกันได้เป็นอย่างนี้พฤติกรรมมีเลเวอร์ชันเนี่ยก็คือมันก็จะบอกว่าราคาของหุ้นเนี่ยมันจะมี reverting ก็คือมันจะวิ่งกลับเข้าหามีนที่มันจะเป็นค่าระยะยาวของมิวกับ PT ตัวนี้นะครับในขณะที่ตัวก้อนนี้จะเป็นลองแรนมีนของตัวองค์ประกอบชั่วคราวทีนี้ผลตอบแทนหุ้นเนี่ยเมื่อถือครองอยู่ช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะมี correlation ที่เป็นลบมาจากตรงนี้ก็คือว่าอัตราผลตอบแทนจะมาจากล็อกของ price ณเวลานี้ลบล็อกของ price ณเวลาอดีตอันนี้ก็เป็นสูตรหาผลตอบแทนทั่วๆไปในทางการเงินนะครับก็คือเอาราคาตลาดมาเนี่ยใส่ล็อกแล้วก็มาลดกันเรียกว่าอัตราผลตอบแทนจะเห็นได้ว่าตัวนี้หรือเป็น auto correlation coefficient เนี่ยโซลออกมาเนี่ยจะเป็นค่าน้อยกว่าศูนย์สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราเชื่อว่าราคาหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงชนิดนี้ที่ชื่อว่าหุ้นเนี่ยมันมีพฤติกรรมในระยะยาวเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็น mean reversion นั่นหมายความว่ามันจะมี auto correlation เกิดขึ้นที่มันเป็นลบแล้วหมายความว่ามันมีการ diversify เกิดขึ้นคำว่า auto correlation ที่เป็นลบแปลว่าถ้าปีดีมันควรจะตามด้วยปีที่ไม่ดีแล้วปีที่ไม่ดีมันก็ควรจะตามด้วยปีที่ดีนะครับ
นั่นก็คือเริ่มกลับมาสู่คอนเซ็ปต์ของเราที่เราสนใจแล้วเรื่องของ time diversification แต่ว่ามันน่าจะอธิบายได้ด้วยนะถ้าคุณเชื่อว่าหุ้นมันเป็น valuation ลองอีก approach นะครับเราลองพิสูจน์ดูอันนี้เราบอกว่าถ้าเราดูเรื่อง value at risk approach value at risk เนี่ย value at risk เป็นเครื่องมือที่นักบริหารความเสี่ยงใช้ในการวัดความเสี่ยงของการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมสมมติว่าผมมีกลุ่มหลักทรัพย์ลงทุนนะครับผมก็สมมติขึ้นมาว่ามีหุ้น4ตัวก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับปตท.ปูนใหญ่แล้วก็แอดวานซ์นะครับเงินลงทุนเบื้องต้น10 ล้านบาทนะครับแล้วผมก็เอาข้อมูลอดีตมาหาว่าreturn ของหุ้น BPL เป็นเท่าไหร่ความเสี่ยงของหุ้น BPL เป็นเท่าไหร่ทำอย่างนี้กับหุ้นทุกๆตัวแล้วผมก็มาคำนวณดูว่าอย่างที่ผมให้ดูรูปไปแล้วว่าถ้าเราเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมเราสามารถที่จะสร้างพอร์ตโฟลิโอซึ่งมีความเสี่ยงต่ำกว่าเดิมจากการลงทุนหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเพียงตัวเดียวได้ผมโซลสมการออกมาแล้วก็บอกว่าพอร์ตโฟลิโอ diversification ที่ลงหุ้น BPL 38%ปตทแค่ 7% แล้วก็ปูนใหญ่ 30% แล้วก็แอดวานซ์ 22% เนี่ยน่าจะเป็นพอร์ตโฟลิโอซึ่งทำให้กลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยมี variance ต่ำที่สุดเราเรียกว่ามี variance portfolio นะครับแล้วผมก็บอกว่าถ้าผมลองอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหลักทรัพย์ B นะครับโดยการที่เพิ่มตราสารหนี้เข้าอีกตัวหนึ่งสมมติว่าเป็นเครดิตฟรีอายุ10 ปีราคาหน้าตั๋ว5 ล้านบาทจ่ายคูปองปีละ2 ครั้งครั้งละ 4% นะครับเอาเข้ามารวมเป็นกลุ่มหลักทรัพย์ B นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาของการจ่ายคูปองของตัวตราสารหนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วตัวตราสารหนี้ที่เป็นตัวนี้เนี่ยมันก็จะจ่ายหน้าตั๋วจ่ายเงินคืนนะวันหมดอายุเวลาของมัน5 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดูเหมือนกับว่าน้ำหนักการลงทุนเนี่ยมันจะไปหนักที่ตัว10 ปีเปรียบเทียบค่า value at risk ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการชี้ความเสี่ยงนะครับผมก็จะบอกว่าหลักทรัพย์ A เนี่ยถ้าคนลงทุน1 วันเนี่ยโอกาสสูญเสียด้วยความเชื่อมั่น 99% เนี่ยคุณจะ loss ไม่เกิน 95% ของเม็ดเงินลงทุนที่ลงทุนเป็นเบื้องต้นนะครับในขณะที่ portfolio B เนี่ยก็จะเป็นลบ 1.76% แต่สังเกตได้ว่าจาก1 วันเป็น365 วันคือ1 ปีแล้วก็นี่5 ปีนี่5 ปี2 ปี3 ปี 5 ปีแล้วก็10 ปีถ้าเป็น10 ปีเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มหลักทรัพย์ A เนี่ยมีค่า value at risk ซึ่งต่ำกว่ากลุ่มหลักทรัพย์ B ที่ risk horizon 10 ปีจริงๆก็คือทุกช่วงอายุเวลานั่นหมายความว่าการที่เราลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงแต่ลงทุนให้มันยาวขึ้นเนี่ยนะครับมันน่าจะมี time diversification effect ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้ตอนแรกเราพูดถึงตัว option pricing ไปแล้วเราก็บอกว่าถ้าวิเคราะห์อย่าง body เนี่ยเหมือนกับว่า time diversification เนี่ยไม่มีอยู่จริงก็ขออนุญาตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาชี้ประเด็นนี้อีกทีหนึ่งจากพุทธฟังก์ชันเนี่ยซึ่งเห็นเป็นเส้นหักโค้งเนี่ยในวันที่มันยังไม่หมดอายุแล้วมันเป็นเส้นสีเขียวๆเนี่ยมันมีสูตรกำหนดราคาตาม2 คนนี้เขาคิดไว้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็ดูแล้ววุ่นวายดีก็เลยเป็นเหตุให้เขาได้รางวัลโนเบลด้วยนะครับโดยหลักการที่เราพูดมาก็คือนักลงทุนซื้อพุทธเพื่อทำประกันอะไรประกันการขาดทุนจากการลงทุนในหุ้นที่เราลงทุนไปเป็นระยะเวลายาวๆนะครับรูปเดิมถ้าเราวิเคราะห์ใหม่เราบอกว่าเรากำหนดว่าเราลงทุนวันนี้ V0 ลงทุนเป็น T ปีแล้วเราบอกว่า G เนี่ยเป็นอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำนั้นโดย target rate เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเงินจำนวนเท่ากับ V0 exponential GT อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทบต้นของอัตราดอกเบี้ย GT ไปตามอายุเวลา T นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่พิสดารนะครับก็คือเงินต้นและนี่ก็คือดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองที่มันพับทวีขึ้นมาเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราไม่อยากมีช็อตฟอลเราก็จะกำหนด exercise price เนี่ยที่เท่ากับจำนวนก้อนนี้นะครับนักลงทุนอยากซื้อหุ้นเพื่อทำประกัน
ก็จำเป็นต้องซื้อพุทที่มีสไตรค์ที่ตัวเลขนี้เพื่อที่ว่าถ้าเงินลงทุนของเราเนี่ยต่ำกว่าสไตรค์ต่ำกว่าตัวเลขนี้ปุ๊บพุทก็จะเริ่มจ่ายเงินชดเชยให้เราครับตามรูปแรกซึ่งพอมาใส่สูตรปุ๊บนะครับก็เอา V0 exponential GT เมื่อกี้แหละมาใส่ในสูตรพุทที่ว่ามาไม่ต้องสนใจประเด็นที่สำคัญก็คือว่าคนเนี้ยมิลเลอร์กับทอร์เรนเนี่ยเขาก็วิเคราะห์แล้วเขาก็บอกว่าบอดี้ที่เสนอไปในตอนแรกเป็นการวิเคราะห์ซึ่งเฉพาะเจาะจงในเคสที่กำหนดให้ R เท่ากับ G ก็คือกำหนดให้อัตราดอกเบี้ยของตัว option pricing เนี่ยเท่ากับ G นะครับเป็นเคสเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้ดูเหมือนว่าต้นทุนการทำประกันสูงขึ้นตามระยะเวลาที่ลงทุนซึ่งเป็นไปตามข้อถกเถียงแรกที่เราพูดถึงไปแต่ว่ามิลเลอร์กับทอร์เร่เขาไปชี้ให้ดูว่าจากตัวเลขของบอดี้เองเนี่ยอายุการลงทุน1 ปีเนี่ยต้นทุนของราคาของพุทธเนี่ยก็คือเป็น8 เซนต์ต่อ1 ดอลลาร์ของ V0 ที่ลงทุนไปถ้าอายุการลงทุนเป็น10 ปีมันเป็น25 เซนต์ต่อ1 ดอลลาร์มันสูงขึ้นจริงนะครับแต่ข้อสังเกตก็คือว่า8 เซนต์เป็น25 เซนต์เนี่ยสูงขึ้นประมาณ3 เท่ามิลเลอร์กับทอร์เร่เนี่ยก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วว่าวิธีคิดนี้ไม่ผิดนะสิ่งที่บอดี้ลืมก็คือลืมคิดไปว่าอายุของการคุ้มครองเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องสูงขึ้นเราทำประกันรถ1 ปีเราจ่ายพรีเมียมระดับหนึ่งเราจะทำประกันรถ2 ปีพรีเมียมมันต้องสูงขึ้นอยู่แล้วมันไม่มีทางที่ประกันรถ2 ปีแล้วพรีเมียมจะลดลงอายุการคุ้มครองยิ่งนานอายุสัญญายิ่งนานคุณต้นทุนก็ต้องสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติเพราะการเวลามันคุ้มครองนานกว่าสิ่งที่บอดี้ไม่ได้ดิสคัสก็คือว่า1 ปีเป็น10 ปีอายุเพิ่มขึ้น10 เท่าแต่ว่าพรีเมียมที่มันเพิ่มขึ้นเพียง3 เท่านั่นหมายความว่า time diversification มีอยู่จริงนะครับนี่จากมิลเลอร์ทอร์เร่เข้ามาแอทแทกเอาไว้เบื้องหลังการถ่ายทำเราก็บอกว่าวิเคราะห์ด้วยพุทธนะครับไปใส่สมการพุทธแทนค่าใส่ตัวเลขจริงคำนวณออกมาเป็น8 เซนต์เป็น25 เซนต์จริงๆแล้วเนี่ยไอเดียข้างหลังเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็บอกว่าถ้ากลับไปดูนะ Black-Scholes option function เนี่ยข้อสมมติฐานสำคัญของมันก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยมันจะต้องเป็น geometric mountain motion หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับตัวแปรสำคัญในเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นประกอบด้วยค่ามิวคืออัตราผลตอบแทนที่คาดจากหุ้นและซิกมาก็คือความเปลี่ยนแปลงจากการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นก็คือตัวส่วนเปลี่ยนแปลงมาตรฐานเดิมนั่นแหละซึ่งโดยในแล้วเนี่ยการที่เราบอกว่าหุ้นเป็น geometric mountain motion หรือ GMM เนี่ยมันทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนเนี่ยมีการแจกแจงเป็นปกติคือ normal distribution โดยที่มีเท่ากับบิลแล้วก็ variance เท่ากับซิกมาสแควร์ variance เป็นซิกมาสแควร์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อตัวแปรของหุ้นเนี่ยเป็นตัวแปรเชิงสูงเกิดขึ้นอย่างอิสระต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเราสนใจผลตอบแทนของราคาหุ้น10 ช่วงเวลานะครับเราจึงสามารถเอา return ของเวลาที่1บวก return ของเวลาที่2 3 4 5 6 7 9 10เอามารวมกันเรียกว่าอัตราผลตอบแทนของ10 ช่วงเวลาได้นะครับคือบวกกันได้แต่ด้วยความที่มันเป็น normal distribution นี่แหละความแปรปรวนของ return 10 ช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น summation ของ variance บวกด้วย2 covariance ของ RI กับ RJ ที่เวลาต่างกันเลยให้ตัว correlation เมื่อกี้นั่นแหละเพียงแต่ว่าพอเราสมมติฐานบอกว่ามันเป็นอิสระต่อกันปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น0นะครับก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เหมือนกับ10 ค่า variance แล้วเมื่อ variance มันคือซิกมาสแควร์เพราะฉะนั้น variance ของ10 return ก็จะเป็น10ซิกมาสแควร์เราอยากหาซิกมาสแควร์เท่าที่อยากหาซิกมาก็ใส่สแควร์รูทเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นซิกมาสแควร์รูท10ตรงนี้เรียกว่า
เรียกว่า square root rule square root of time rule นะครับกฎของการผันแปลอายุ aggregate return ก็คือจะเห็นได้ว่าถ้า return 10 ช่วงเวลาเท่ากับ 10r แต่ว่าถ้าเป็นซิกมาเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ 10 ซิกมาต้องเป็น square root 10 คูณซิกมาโดยในของมันอยู่แล้วเนี่ยก็คือโดยทฤษฎีก็บอกเลยว่าถ้านะจะเห็นได้ว่าผมพูดถึงตอนแรกเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าหุ้นเป็น mean reversion อันนี้ก็จะบอกว่า forget it ถ้าคุณเชื่อว่าหุ้นเป็น GPM ซึ่งไม่มีใครตอบได้ว่าจริงๆแล้วหุ้นมันเป็นอะไรกันแน่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครตอบได้เพียงแต่ว่าคุณกำลังจะสร้างโครงสร้างในการวิเคราะห์มันเนี่ยเบสออนพื้นฐานทฤษฎีไหนเพียงแต่ว่าที่พูดมาเนี่ยคือไม่ว่าจะเบสออนบน mean reversion หรือว่า GPM ก็ตามพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจริงที่คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นของการลงทุนในหุ้นนี้มามี time diversification นะครับทีนี้ก็เลยเสริมตรงที่ว่ามันก็มีคนอีกคนหนึ่งขึ้นมาบอกว่า life cycle strategy เนี่ยน่าจะมีประเด็นซามูสันกับเมอร์ตัน1969เนี่ยเป็นคนแรกๆที่เสนอแนวความคิดเรื่อง life cycle strategy ก็คือไลฟ์อายุของคนเราเนี่ยมันเป็นเหมือนวัฏจักรเรียนจบทำงานแรกๆเงินน้อยแต่ว่าค่ากินอยู่เนี่ยมันพื้นฐานเนี่ยมันต้องกินอยู่ประมาณนึงหรือไม่ก็3 มื้อเช่าห้องนอนหอพักมันจะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของจำนวนหนึ่งซึ่งบางคนเนี่ยเงินเดือนช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่พอมากนะอาจจะต้องกู้แต่คุณทำงานไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยรายได้คุณจะสูงขึ้นคุณก็สามารถที่จะใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็เริ่มเอาเงินบางส่วนเนี่ยไปใช้จ่ายที่ก้อนแรกนะครับแล้วก็สะสมสำหรับอนาคตและท้ายที่สุดพอคุณเริ่มทำงานปุ๊บคุณก็มีแต่ค่าใช้จ่ายแต่ไม่มีจะไม่มีรายได้แล้วคือเขาบอกว่ามันก็จะเป็นเส้นคล้ายๆอย่างนี้ Life Cycle Theory ก็คือว่าช่วงแรกทำงานน้อยก็ช่วงนี้ช่วงกู้ช่วงนี้ทำงานได้รายได้เยอะก็จะเป็นช่วงออมเพื่อจะไปใช้จ่ายในช่วงที่ไม่มีรายได้ค่าใช้จ่ายไม่ซัพพอร์ตกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้เรียกว่า Life Cycle จริงๆเป็นทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นะครับแซมมูสันกับเมอร์ตันก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ควรจะลงทุนในหุ้นเป็นสัดส่วนของความมั่งคั่งนะแต่ละช่วงเวลาคุณก็จะมีความมั่งคั่งที่ต่างกันไปนะครับเพียงแต่ว่าแซมมูสันกับเมอร์ตันเนี่ยเขาเสนอสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเมื่อเทียบความมั่งคั่งเนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับเขาเสนอว่าใช้เรียกว่ากฎ100 ลบ เอก็ที110เป็นเหมือนรูว่าตำเหมือนค่าที่แบบว่าใช้ตัวเลขนี้น่าจะโอเคน่าจะถูกคือเอา110ตั้งอายุเท่าไหร่ก็ลบเป็นสัดส่วนที่ควรจะลงทุนในหุ้นนะครับก็คือถ้าอายุน้อยๆก็แปลว่าควรจะลงทุนในหุ้นมากๆเพื่อที่ให้หุ้นเนี่ยมันสะสมความมั่งคั่งเติบโตไปในอนาคตทีนี้ประเด็นก็กลับมาตรงที่คนเนี้ยอาร์เรสเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย Life Cycle Strategy เนี่ยน่าจะใช้งานได้นะแต่ทำไมเราไม่ leverage ไม่ล่ะเขาก็บอกว่าถ้าคุณเชื่อเรื่องของ time diversification แนวความคิด leverage life cycle ก็คือบอกว่าในช่วงแรกๆเนี่ยแทนที่จะลงทุนตาม110 ลบ age เนี่ยคุณสามารถลงทุนได้เยอะกว่านั้นโดยการกู้ยืมเงินมาลงทุนสินะครับแล้วค่อยๆลดสัดส่วนลงไปเหตุผลก็คือการทำอย่างนี้ข้อหนึ่งก็คือ time diversification เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าคุณเริ่มลงทุนในช่วงอายุเวลายาวๆได้มากขึ้นเดิมไม่มีเงินอยู่100ก็ลงทุนในหุ้นได้แค่100 เดียวแต่ถ้ากู้มาอีก50ก็ลงทุนในหุ้นได้150แล้วถ้ามันรีเทิร์นมันดีจริงชาร์จเรโชมันดีจริงเนี่ยคุณน่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นแล้วก็ไอตัวเคอร์ฟที่มันวิ่งขึ้นมันก็จะวิ่งขึ้นเร็วขึ้น
ประเด็นก็คือว่าเขาก็เสนอว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยอาจจะทำได้โดยตรงโดยการใช้บัญชีมาที่ให้เขาในการซื้อขายหุ้นหรืออาจจะกู้ยืมทางอ้อมโดยใช้ derivative product ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติเป็น leverage อยู่แล้วนะครับตัวอย่างเช่น super ETF super ETF ก็คือ ETF ปกติเนี่ยมันจะวิ่งตามกลุ่มหลักทรัพย์ที่เป็นกลุ่มหลักทรัพย์ที่มันไปอ้างอิงถึงเนี่ยไปแบบ1 ต่อ 1เกาะเป็นตุ๊กแกไปเข้าไปไหนเข้าไปด้วยแต่ว่าถ้าเป็น super ETF เนี่ยมันก็จะแบบว่าถ้าทางนี้ไป1ถึงไป2อะไรเงี้ยมันก็เป็น product design ของนักการเงินรุ่นใหม่นะครับประเด็นมีอยู่ว่าไอ้พวก product รุ่นใหม่ที่เป็น derivative พวกนี้คุณสมบัติของ derivative เนี่ยมันข้อหนึ่งของความเป็น derivative ก็คือจะต้องมีความเป็น leverage leverage คือกู้มาเพื่อไปลงทุนนะครับนี่ก็ที่ผ่านมาก็คือเริ่มจากปูถามว่ามันมีแนวความคิดอะไรบ้างซึ่งตอนแรกๆส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างออกมาแนวหักล้างทำ diversification นะครับแต่ว่ามันก็จะมีแนวความคิดในอีกลักษณะเดิมรวมถึงตัว option pricing theory เองซึ่งหักล้างคนที่คิดไว้ตอนแรกแล้วก็บอกว่าทำ diversification เนี่ยน่าจะมีอยู่จริงนะครับงั้น implication ของเรื่องการกระจายความเสี่ยงผ่านช่วงเวลาคืออะไรหลักก็คือในฐานะผู้ออมนักลงทุนนะครับไม่ควรปฏิเสธหุ้นแต่แรกเพียงแต่ว่าเราต้องจัดสรรน้ำหนักการลงทุนเนี่ยให้เหมาะสมกับอายุของการลงทุนที่เราตั้งใจไว้หรือว่าที่มันกำลังจะต้องเป็นอายุน้อยก็อายุการลงทุนก็จะยาวถ้าเริ่มลงทุนเมื่อกลางคนแล้วอายุการลงทุนที่เหลืออยู่ก็จะสั้นลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นได้เมื่อเวลาผ่านไปซึ่งลักษณะอย่างนี้เขามีศัพท์เรียกคำว่าคล้ายผ่านนะครับคนที่อยู่ในระบบของกบข.เองน่าจะคุ้นเคยคำนี้นะครับเข้าใจว่าอีกห้องหนึ่งเขาก็บรรยายเรื่องคล้ายผ่านเหมือนกันระบบการออมของเราในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น World Bank เขาก็จะบอกว่ามันอยู่3ระบบแรกเนี่ยเป็นระบบบำเหน็จบำนาญบริหารโดยภาครัฐนะครับหรือว่าเรียก State Pension ลักษณะจะเป็นรับประกันผลตอบแทนคือ Defined Benefit Plan อันนี้เหมือนกับสวัสดิการพื้นฐานของรัฐอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อตอนเช้าก็คือว่าเบี้ยชดเชยผู้สูงอายุปีละ 6,000 บาทนั้นก็คือประกันเลยว่าถ้าคุณสูงอายุคุณจะได้ 6,000 บาทนะแต่ว่าถามว่ามันเป็นการออมไหมผู้สูงอายุออมเองหรือเปล่าก็เปล่าคนออมคือรัฐบาลเมื่อประกาศนโยบายไปแล้วว่าต่อไปนี้ฉันจะมีเบี้ยประกันผู้สูงอายุนะครับคนละ 6,000 บาทภาครัฐเองก็ต้องคำนวณว่าจะมีเม็ดเงินที่ต้องออกจากระบบที่ต้องจ่ายให้ผู้สูงอายุเนี่ยปีละกี่บาทมีผู้สูงอายุกี่คนละ 6,000 รวมเป็นปีละกี่บาทนั้นเขาต้องเริ่มสร้างระบบการออมของภาครัฐเองเพื่อที่จะไปใช้จ่ายให้กับผู้สูงอายุในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นคนออมคือภาครัฐระบบการออมระบบที่2ก็คือเป็นกองทุนซึ่งสนับสนุนโดยนายจ้างและลูกจ้างเป็นภาคบังคับเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของ provident fund แล้วของ provident fund เนี่ยจะเป็นเรื่องของกำหนดเงินสะสมคือ defined contribution plan contribution ปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้อยู่คือลูกจ้างจ่าย 3% นายจ้างจ่าย 3% นะครับแล้วก็แบบที่3ก็คือภาคเอกชนออมโดยสมัครใจนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของ retirement saving plan จะเห็นได้ว่าการออมหุ้นผ่านระบบเนี่ยข้อมูลของกบข.ปี 2557 สิ้นปีที่ออกมาจาก Annual Year Report ของกบข.ตรงที่ชี้อยู่เนี่ยคือส่วนที่เป็นลงทุนในหุ้นนะครับในเม็ดเงินทั้งหมดประมาณ40,000 กว่าล้าน 49,000 ล้านเนี่ยเป็นหุ้นอยู่ประมาณ 11.6% นะครับหรือประมาณ490,000 ล้านเป็นหุ้นอยู่ประมาณ 57,000 ล้านนะครับดูแล้วก็เหมือนกับว่าการลงทุนในภาคกบข.ซึ่งเป็นภาคระบบที่2
บำเหน็จบำนาญซึ่งนายจ้างลูกจ้างช่วยกันออกเนี่ยนะครับก็ลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับตัวเลขนี้ให้ดูว่ามูลค่าของสินทรัพย์ในกองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยเทียบกับ GDP จะมีประเทศที่อยู่ใน OECD กับประเทศนอก OECD นะครับเราอยู่นอก OECD เราก็จะอยู่ฝั่งขวาจะเห็นได้ว่าบางประเทศเนี่ยอย่างเซาท์แอฟริกาเนี่ยมีสินทรัพย์ในระบบเยอะมากในขณะที่เราเนี่ยมีสินทรัพย์อยู่ในระบบเนี่ยเมื่อเทียบกับ GDP แล้วเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับตัวเลขตัวหนึ่งก็คืออัตราการไม่เพียงพอของรายได้หลังเกษียณเรียกว่า low replacement rate นะครับอันนี้ตัวเลขมาจาก OECD นะครับแล้วก็ SSO ประเทศไชน่าอินเดียออสเตรเลียต่างๆของไทยอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าเรามี replacement rate ที่ต่ำไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะปัญหาการออมภาคบังคับที่เห็นก็คือว่าในการออมภาคบังคับเนี่ยสมาชิกเป็นคนที่รับความเสี่ยงจากการลงทุนเพราะว่าเรา define contribution ก็คือทุกปีเราก็จะจ่าย 3% ในจ้างจ่าย 3% เรารู้ว่าเราจ่าย 3% วันนี้แต่เราไม่รู้ว่าวันที่เราออกจากกองทุนเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่งั้นเราเป็นคนที่แบกรับความเสี่ยงจากการที่กองทุนเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในขณะที่กองทุนเนี่ยเขาจะมีแค่เรื่องของreputation risk เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกต.เองก็เลยประชุมนะครับแล้วก็มีแนวความคิดว่าสมาชิกควรจะมีอิสระในการเลือกแผนการลงทุนด้วยตัวเองมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีแผนการลงทุนที่เป็น life cycle fund ก็คือมีกำหนดสัดส่วนการลงทุนในล่วงหน้าแล้วก็มีการเกลี่ยน้ำหนักไปเรื่อยๆนะเป็นไปตามไกด์ผ่านตรงนี้ก็จะบอกว่าไม่จำเป็นที่รัฐหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการลงทุนการออมในระยะยาวนะครับแล้วรู้อยู่แล้วว่าหุ้นเนี่ยมันมีประโยชน์เรื่อง time diversification เนี่ยนั้นควรจะมีรูปแบบของแผนนะครับควรจะมีการลงทุนเนี่ยที่หลากหลายแล้วเปิดโอกาสให้สมาชิกเลือกเองแล้วก็เกลี่ยน้ำหนักการลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นไปตาม retirement plan ที่ดีขึ้นได้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวอย่างของไกด์ผ่านเนี่ยจะเห็นได้ว่าอายุน้อยๆเนี่ยเขาจะลงใน E65 E65 คือสับกองทุนย่อยซึ่งมีหุ้น 65% 100% นะครับแล้วก็จะเริ่มลด E65 ลงมาลงใน E35 ซึ่งมีหุ้น 35% เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มลงทุนในกองทุนที่เป็น G20 นะครับสุดท้ายเมื่อใกล้เกษียณเนี่ยก็สวิตช์เงินส่วนใหญ่เนี่ยมาอยู่ในที่มาเก็ตฟันนั้นลักษณะการทำไกด์ผ่านคือการเกลี่ยน้ำหนักเนี่ยก็สามารถที่จะ1ใช้ประโยชน์ของ time diversification ได้ดีขึ้นนะครับ2ก็คือให้ผู้ออมหรือว่าลูกจ้างนะครับสามารถที่จะตัดสินใจแผนได้ด้วยตัวเองซึ่งไกด์ผ่านไม่จำเป็นต้องมีผ่านเดียวและอาจจะมีผ่านนี้ได้นะตามที่เขาเลือกปัญหาก็คือว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคนตัดสินใจที่จะเลือกผ่านหรือแผนการลงทุนต่างๆเนี่ยก็เป็นผู้ออมเป็นลูกจ้างเป็นประชาชนทั่วไปซึ่งเราได้เคยเห็นนะครับมันก็จะมาสอดคล้องกับสไลด์นี้คือเรื่องปัญหาการออมภาคสมัครใจนะครับรายงานการศึกษาโดยพิชนามระและคณะ2014เขาไปสุ่มตัวอย่างนะครับเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยรู้จักรูปแบบการลงทุนประเภทฝากเงินธนาคารพาณิชย์สูงที่สุดเป็น 94.79% ในขณะที่กลุ่มตัวอย่างรู้จักการลงทุนในหุ้นสามัญหรือการซื้อกองทุนรวมตราสารทุนเนี่ยเพียง 32 และ 26% ตามลำดับแต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วไม่รู้จักว่าหุ้นคืออะไรถามว่าปัจจัยสำคัญในการที่ไม่เลือกหุ้นคืออะไรกลุ่มตัวอย่างให้เหตุผลว่ายังไม่เข้าใจดีพอกลัวเสียเงินต้นกลัวการขาดทุนนะครับกลุ่มตัวอย่างคิดว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่สุดก็คือหุ้นสามัญเนี่ย
ให้คะแนนถึง 3.7 คะแนนนะครับมากกว่าสังหาริมทรัพย์ซึ่งได้คะแนนแค่ 2.7 คะแนนนะครับตัวรายงานสรุปว่าความเข้าใจในเรื่องของหลักการเงินและการลงทุนเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการออมภาคสมัครใจคือเราเองในฐานะลูกจ้างได้รับเงินเดือนมาแล้วเลือกที่จะออมกับสัดส่วนเล็กน้อยซึ่งเป็นการออมภาคบังคับคือ Provident Fund หรือกบข.เนี่ยซึ่งเราก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันว่าเราจะเลือกผ่านไหนเนี่ยกลุ่มคนที่มีสิทธิ์เลือกมักจะให้เหตุผลว่าไม่รู้จักหุ้นไม่รู้จักการลงทุนในหุ้นสามัญไม่กล้ารับความเสี่ยงแล้วก็กลัวขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นในฐานะที่วันนี้ส่วนหนึ่งก็คือบรรยายให้เป็นวันเกิดของตลาดทรัพย์เนี่ยผมคิดว่าคงมีนัยยะที่ตลาดทรัพย์เองคงต้องนำกลับไปคิดต่อเยอะอยู่เหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะแก้เรื่อง financial literacy ของคนในประเทศให้เขารู้จักหลักการเงินมากขึ้นแล้วเข้าใจเรื่องของ risk return ของการลงทุนในหุ้นมากขึ้นด้วยซึ่งก็น่าจะแก้ปัญหาการออมได้แล้วมันก็จะลดปัญหาในเรื่องของ low replacement ratio ที่ได้กล่าวมาแล้วนะไม่ฉะนั้นอนาคตเนี่ยเราจะมีปัญหามากเมื่อเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วก็รัฐบาลต้องเอาเงินภาษีของพวกเราเนี่ยไปจ่ายในระบบออมภาคที่หนึ่งก็คือก็ต้องให้เพราะว่าเขาก็เกษียณอยู่แล้วไม่มีรายได้แล้วเขาจะอยู่ยังไงก็สองหน้าสุดท้ายตรงนี้ก็เป็น reference นะครับว่าที่มาของเปเปอร์ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ขอขอบคุณคณะวิทยาศาสตร์การบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ธัญญาขันธวิทย์และตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยครับไม่ทราบว่ามีคำถามจะถามนะครับครับเราเชื่อในตลาดหลักทรัพย์มากน้อยขนาดไหนคะที่หุ้นอยู่ดีๆจะไม่ออกหายไปจากเกาะเลยไม่เจอคือเหมือนสมัยที่เกิดเมื่อสุดลงไปในลงมันจะไม่เจอเหตุการณ์เช่นนี้ต้องตอบว่าเวลาที่เราพูดถึง diversification เฉพาะคอนเซ็ปต์มันก่อนเนี่ยต้องถามว่าเราเชื่อไหมว่าคอนเซ็ปต์นี้มันมีอยู่จริงนะครับทีนี้เวลาที่มันเป็นคอนเซ็ปต์แล้วเอามาประยุกต์ใช้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องมาดูอยู่ดีแหละว่าน้ำหนัก risk reward ของการที่จะเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ตัวเองตัวหนึ่งเพื่อให้มันมี time diversification เนี่ยเราคงไม่สุ่มสี่สุ่มห้าบอกว่ามันมี time diversification ฉันเอาหุ้นตัวไหนก็ได้ในกระดาษเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเลือกหุ้นตัวใดตัวหนึ่งในกระดาษที่จะลงทุนเนี่ยก็ต้องมีการวิเคราะห์มาแล้วว่าทำไมต้องเป็นหุ้น XYZ ทำไมต้องเป็นหุ้นกขคงนะครับแล้วค่อยปล่อยให้ทางดิวิเชั่นทำงานไปตอบคำถามตรงที่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าคุณเลือกหุ้นที่ดีแล้วให้ทางดิวิชั่นทำงานเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอยู่ๆจะหายไปจากกระดาษแต่ว่าถ้าคุณเลือกผิดตั้งแต่ day one มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้มันก็จะเป็นปนกับเรื่องของการ diversify across asset class ใช่ไหมครับมันก็จะมีหลายเรื่องที่ต้องมาคำนึงในการที่จะแพลนกลยุทธ์กลุ่มการลงทุนให้เหมาะสมและอย่างที่บอกคือถ้าเราเป็นไกด์ผ่านมันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นแต่ว่าคุณน้ำหนักคุณก็จะค่อยๆเกลี่ยไปเพราะในวันที่เราคุณเป็นเด็กเนี่ยลงทุนไปแล้วมันเจ๊งก็ไม่เป็นไรตัวอื่นก็จะมาช่วยมันบอกว่าฉันลงทุนในพวกนั้นฉันจะไม่เจ๊งเลยก็เป็นไปไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของนักลงทุนที่ต้องเข้าใจตัดสินใจแล้วก็เลือกบลจ.ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ดูว่าเขามีแนวทางในการที่จะบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอยังไงแล้วก็หุ้นที่เขาเปิดเผยให้เราดูเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันถูกใจเราไหมมีตัวไหนที่แบบไปลงทุนได้ยังไงให้บลจ.นี้อาจจะต้องออกจากลิสต์ไปดูบลจ.อื่นมีคำถามไหมครับครับ
นัยยะก็คือเราลงทุนผู้ออมนะครับไม่ควรปฏิเสธการลงทุนในหุ้นตั้งแต่แรกนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าแบบอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าคุณทำความเข้าใจแล้วเนี่ยไม่ว่าเริ่มวันไหนเนี่ยไม่ควรเขี่ยหุ้นออกควรจะมีหุ้นอยู่ใน asset class ที่เราเลือกลงทุนด้วยเพียงแต่ว่าจะเลือกหุ้นตัวไหนแล้วให้น้ำหนักมันอย่างไรเนี่ยเป็นอีกสเต็ปหนึ่งครับผมแล้วสิ่งที่เราจะบอกก็คือว่าถ้าคุณอายุยังน้อยคุณควรตัดสินใจให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นเยอะเพื่อที่จะให้มันโตแล้วก็เส้นตราการเซฟวิ่งเนี่ยจะได้วิ่งขึ้นไปถึงระดับที่มีความพอเพียงรองรับการเกษียณได้เร็วได้ดีขึ้นครับผมต้องตอบว่าไม่เคยดูเรื่องนี้ครับผมครับไม่เคยเห็นไม่เคยด้วยครับผมแต่ครับเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องอายุกับการลงทุนหน่อยนะครับคือจะมีการพูดโดยรวมๆนะครับว่าคนที่มีอายุมากไม่ควรจะลงในหุ้นเยอะใช่ไหมครับทีนี้ในความเห็นของผมนะครับคือคนที่มีอายุมากมันมีหลายกลุ่มที่มีเงินเก็บอย่างเช่นเกษียณแล้วได้เงินบำนาญนะครับหรือว่าบำเหน็จหรือว่ามีเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรืออะไรก็ตามอย่างนี้คือมีเงินมากพอที่จะลงในหุ้นระยะยาวได้โดยไม่เดือดร้อนใช่ไหมครับอาจารย์ที่หนึ่งนะสองเนี่ยคือถ้าเฉพาะข้อหนึ่งก็หมายความว่าคุณโดยจะบอกว่าถ้าคุณเกษียณปุ๊บแล้วได้เงินบำนาญมาก้อนนึงปุ๊บลงหุ้นเลยหมดเลยไม่ครับในจำนวนที่มากกว่าคนอายุน้อยมันกลับกันคือเรามักจะบอกว่าคนอายุน้อยเนี่ยคุณลงได้เยอะเพราะว่ามีความเสี่ยงแล้วก็ถ้าเสียหายมีเวลาใช่ไหมครับแต่สำหรับคนที่มีอายุมากนะครับถ้าไม่มีรายได้จากแหล่งอื่นใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าจะไปไว้กับธนาคารเนี่ยแย่แน่นะครับขาดทุนจากเงินเฟ้อนะครับหรือก็คือว่ามีความจำเป็นจะต้องหารายได้จากเงินก้อนนี้ให้มันมากขึ้นนะครับสองเนี่ยด้วยความที่มีจำนวนมากแล้วไม่มีความเร่งด่วนที่จะต้องใช้มากทั้งก้อนเลยนะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะลงในหุ้นมากกว่าคนอายุน้อยด้วยซ้ำไปอาจารย์มีความเห็นยังไงครับต้องบอกว่าในวันซึ่งเราไม่มีรายได้แล้วรายได้ก้อนเดียวที่เราเหลืออยู่หลังจากวันเกษียณก็คือรายได้เงินปันผลจากสินทรัพย์ที่เราลงทุนไปเรากำลังฝากชีวิต60 ถึง 75บนรายได้ก้อนนี้นักลงทุนคนใดก็ตามที่คิดว่ากล้าเสี่ยงกับหุ้นแล้วมีชีวิตอยู่ได้นอนหลับฝันดีทุกคืนไม่กลัวว่าวันรุ่งขึ้นรายได้ก้อนนี้มันจะหายไปก็ไม่เป็นไรครับคือเรียนจากหมายถึงว่าจากตัวเลขจริงนะครับอาจารย์อันเมื่อกี้เราเป็นข้อมูลเป็นความรู้สึกถูกไหมครับอาจารย์แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าที่จากข้อมูลจากประสบการณ์อาจารย์ยกตัวอย่างนะครับจากข้อมูลจริงเนี่ยซึ่งถ้าเราดูจากการลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพดีนะครับในระยะยาวเนี่ยมันกำไรแน่นอนใช่ไหมครับระยะยาวนะอาจารย์เพราะมันผ่านไซเคิลไปได้ก็เลยเรียนถามอาจารย์ว่าสมมุตินะครับว่ามีคนมีเกษียณเนี่ยนะเอาเงินไปที่เอเชียพลัสเลยนะครับบอกว่าลงดูแลให้ผมเนี่ยนะครับให้ผมสมมติว่าเอาเงินทิ้งไว้ให้เลยว่าสมมติว่ามีเงิน5 ล้านเนี่ยนะครับให้เวลา10 ปีเลยนะครับว่าในระหว่าง5 ถึงปีที่ 6 ถึงปีที่ 10เนี่ยนะครับทำไม่ให้ผมขาดทุนเนี่ยแล้วก็มีรายได้เกินสมมติ 5% ขึ้นไปเพราะว่ามักจะบอกว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 12% ยกตัวอย่างนะครับเป็นไปได้ไหมครับมีผู้เข้าของท่านใดนำรถมาไหมครับมาด้า2ครับทะเบียนนวชดานอย921นะครับพอดีนะคะมีคนจดขอครับ
ตอบคำถามนะครับคือมีคนอายุมากแล้วเอาเงิน5-10 ล้านมาให้บริษัทหลักทรัพย์บริหารมีแต่ผมไม่เชื่อว่า5 ล้านนั้นคือ5 ล้านสุดท้ายที่เขามีครับสมมติว่าเขามีอยู่10 หรือ 20 ล้านก็ตามผมเชื่อว่าเขามีเป็นร้อยครับแล้วผมก็จะบอกว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยลงทุนในหุ้นได้ไม่ได้ห้ามถ้าแบกรับความเสี่ยงได้แต่สังเกตได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอายุมากๆแล้วเนี่ยก็จะลดสัดส่วนในการลงทุนในหุ้นลงก็ยังลงทุนอยู่แต่ว่าคงลดลงนะครับเหมือนดร.นิเวศเคยพูดว่าคนไม่ลงทุนในหุ้นเหมือนกับคนไม่ได้เข้าโรงเรียนนะก็ไม่รู้แต่ถ้าเข้าโรงเรียนแล้วรู้ก็หากินได้ใช่ไหมฮะยกตัวอย่างนะครับก็คืออันนั้นก็เป็นเรื่องของการเข้าไปศึกษาในตลาดด้วยตัวเองเรียนรู้จ่ายค่าโรงเรียนด้วยตัวเองเจ็บปวดในตลาดหลักทรัพย์ด้วยตัวเองก็เป็นข้อดีเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น financial literacy เหมือนกันว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะรู้ว่า risk return reward เป็นอะไรแล้วครั้งหน้าก่อนที่จะเลือกลงทุนเนี่ยเราก็ได้มีการศึกษาและตัดสินใจที่ดีขึ้นก่อนที่จะเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ใดหลักทรัพย์หนึ่งก็ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมขออนุญาตจบการถามขอบคุณครับ